แฟนเพจ Facebook ของตะวันครับได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของทั้งคู่โดยระบุบอกว่าบันทึกเยี่ยมตะวันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์21 มีนาคมนะเพลียมากไม่มีแรงนะครับโพแทสเซียมเนี่ย 3.1 ค่าน้ำตาลเนี่ย 53 แล้วก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยตะวันเซ็นปฏิเสธการรักษาไม่รับสารน้ำที่มีน้ำตาลและเกลือแร่ไม่ได้จิบน้ำหวานนะไม่ได้รับยาอะไรปฏิเสธการรักษาทุกอย่างตะวันบอกว่าหากหมดสติไปแล้วหมอโทรหาพ่อแม่ไม่อยากให้พ่อเนี่ยแม่ตัดสินใจที่จะให้หนูรับสารอะไรไปเรื่องของบรรดาที่เราเรียกกันว่ากลุ่ม3 นิ้วกันบ้างนะฮะกลุ่ม3 นิ้วนะฮะหรือว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มพวกนี้เนี่ยครับล่าสุดนั้นเนี่ยก็มีกรณีผู้ต้องหาคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ตะวันแล้วก็แฟรงค์เนี่ยนะครับที่ก่อเหตุป่วนขบวนเสด็จจนทำให้ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์พร้อมถูกออกหมายจับในเวลาต่อมาก่อนประท้วงด้วยการอดอาหารเริ่มตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 จนปัจจุบันเนี่ยบอกว่า 38 วันแล้วล่าสุดนั้นเนี่ยแฟนเพจ Facebook ของตะวันครับได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของทั้งคู่โดยระบุบอกว่าบันทึกเยี่ยมตะวันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์21 มีนาคมนะเพลียมากไม่มีแรงนะครับโพแทสเซียมเนี่ย 3.1 ค่าน้ำตาลเนี่ย 53 แล้วก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยตะวันเซ็นปฏิเสธการรักษาไม่รับสารน้ำที่มีน้ำตาลและเกลือแร่ไม่ได้จิบน้ำหวานนะไม่ได้รับยาอะไรปฏิเสธการรักษาทุกอย่างตะวันบอกว่าหากหมดสติไปแล้วหมอโทรหาพ่อแม่ไม่อยากให้พ่อเนี่ยแม่ตัดสินใจที่จะให้หนูรับสารอะไรบันทึกเยี่ยมแฟรงค์ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์21 มีนาคม 2567 บอกว่าผมไม่คาดหวังกระบวนการยุติธรรมแล้วขอบคุณทุกคนข้างนอกครับอันนี้คือความเคลื่อนไหวนะของผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 แล้วก็มาตรา 116 นะคะอีกประเด็นเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะคือนอกจากที่เพจตะวันแล้วเนี่ยยังมีเพจทะลุวังเนี่ยก็อธิบายทั้งเรื่องของอาการเจ็บป่วยทั้งของบุ้งทั้งของแฟรงค์นะรวมไปถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยตั้งคำถามว่าถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนเราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรอถ้าให้ประชาชนลองเลือกดูไม่สู้ก็ต้องอยู่แบบนี้นะแล้วก็บอกว่าวันนี้มีแค่2 มือของเราเท่านั้นที่จะมีการสร้างอนาคตแต่จริงๆต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเขาไม่ได้คิดเหมือนกันหรอกค่ะเขาไม่ได้คิดเหมือนพวกคุณหรอกเพราะว่าเขาเข้าอยู่ในกระบวนการยุติธรรมทำผิดก็ว่ากันตามผิดกันไปอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของกรณีแอนิเมชัน2475 Draw of Revolution แม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะออกมาบอกว่าการใช้ข้อมูลเอกสารต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เขาได้รู้มาและรู้มามีการหยิบยกหลายประเด็นแต่ว่าทางด้านของนักวิชาการอย่างอาจารย์เทพมนตรีลิมปะพยอมท่านบอกว่าถ้าจะคุยกันถ้าจะโต้กันเอาเรื่องของพยานหลักฐานมาคุยกันดีกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างความเกลียดชังกันโดยที่ไม่คิดว่าคำนึงถึงอะไรเลยถ้าจะเอาให้เต็มที่เอาเอกสารเอาหลักฐานออกมาแล้วมาพูดคุยกันมาโต้แย้งกันไม่ใช่มาด่าทอกันหรือว่าหยิบยกเรื่องราวที่มันไม่มีพยานหลักฐานแบบนี้ถ้าเข้าใจกันแบบนี้อยากจะให้ศึกษาหาความเป็นจริงแม้ว่ากลุ่มคน3 นิ้วจากบนลงล่างจะเป็นเหตุแต่วันนี้เราต้องเข้าใจหลักการหาความจริงทางประวัติศาสตร์พวกเขาไม่เข้าใจเราเองที่เป็นนักวิชาการก็อธิบายหรือถ้าเกิดว่าพวกคุณจะเป็น3 นิ้วจะเป็น3 กีบต้องการจะหักล้างก็เอาหลักฐานออกมาเอามาโต้กันมันจะได้จบที่รุ่นเราแต่ถ้าไม่มีหลักฐานจะโต้ไม่มีเอกสารจะโต้ก็เงียบไปซะไม่ใช่เอาวาทกรรมเอาความเกลียดชังเนี่ยขึ้นมาอันนี้เห็นด้วยนะถ้าจะโต้ต้องโต้พูดคุยกันอยู่บนหลักฐานข้อเท็จจริงและสามารถอ้างอิงเรื่องของหลักฐานได้ด้วยส่วนอีกคนหนึ่งที่ออกมาจับโกหกณัฐพลใจจริงพูดที่เขาเรียกว่าอะไรนะทำวิทยานิพนธ์แล้วถูกศาลเนี่ยพิพากษาว่าเป็นวิทยานิพนธ์ที่นำหลักฐานที่ไม่มีอ้างอิงได้เลยเอามาใส่ในวิทยานิพนธ์และสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันก็เอาวิทยานิพนธ์ที่ขาดการอ้างอิงเนี่ยไปตีพิมพ์เป็นหนังสือขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีทางด้านของพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติโพสต์ Facebook นะครับเรื่องขุนศึกศักดินากับความล้มเหลวของการปฏิวัติ 2475 โดยมีเนื้อหาการโพสต์อย่างนี้ครับว่านายณัฐพลใจจริงเนี่ยอาจจะเป็นผู้รู้ทางประวัติศาสตร์แต่ยังขาดความรอบคอบที่จะเขียนหนังสือให้เป็นตำราเรียนมีตัวอย่างจากหนังสือดังกล่าวอีกจุดหนึ่งเพราะบอกว่าณัฐพลมักจะทิ้งข้อผิดพลาดไว้ในสาระสำคัญทางประวัติศาสตร์อยู่เสมอเช่นตอนที่ณัฐพลเขียนถึงเรื่องการเมืองไทยหลังสงครามโลกแล้วณัฐพลเนี่ยบอกว่าท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่เปิดกว้าง
ภายหลังนะครับเขาใช้คำว่าภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลพลเรือนของปรีดีพยายามรวบรวมพลังไทยทุกคนร่วมสร้างประเทศขึ้นใหม่ด้วยการออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรมให้กลุ่มปฏิปักษ์การปฏิวัติ 2475 ที่เคยเป็นอริต่อกันจากเหตุการณ์ต่างๆเพื่อประสานพลังกอบกู้สังคมไทยไปข้างหน้าอันนี้คือข้อความที่ณัฐพลเขียนคุณนันทเดชบอกว่าข้อเท็จจริงออกพระราชกำหนดนั้นเกิดก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะยุติไม่ได้เกิดขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติไปแล้วตามที่ณัฐพลเขียนและเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือปรีดีและนายควงอภัยวงศ์ร่วมมือโหวตคว่ำร่างพระราชบัญญัติกำหนดระเบียบราชการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์ที่จอมพลป.เสนอเข้าทำให้จอมพลป.ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกแบบไม่เต็มใจประกอบกับฝ่ายญี่ปุ่นก็แสดงท่าทีไม่เอาจอมพลป.แล้วจึงต้องถอยไปปรีดีขณะนั้นคุมคะแนนเสียงสภาส่วนใหญ่ก็ควรจะขึ้นเป็นนายกเองแต่ปรากฏว่าไม่ยอมเป็นอาจจะเพราะเกรงใจหรือเกรงกลัวจอมพลป.แล้วก็เป็นช่วงสงครามโลกการเป็นนายกไม่ใช่หมูก็เลยไปเอานายควงซึ่งเป็นประเภทขวานผ่าซากมากรณีนี้นายควงระบุว่าปรีดีไม่กล้าเป็นนายกเพราะกลัวจอมพลป.เสร็จแล้วนายควงในช่วง 2487 จนไปถึง 2488 เนี่ยอาจารย์คุณนันทเดชก็เขียนว่าล้างมรดกจอมพลป.หลายอย่างที่เป็นที่สะใจของประชาชนเช่นยกเลิกการบังคับสวมหมวกเลิกการห้ามกินหมากยกเลิกการปรับปรุงอักษรไทยตัวสะกดการันแต่พอมาถึงเรื่องการออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรมแก่ผู้ต้องหากบฏ 9 พฤษภาคม 2488 ตั้งแต่กบฏบวรเดชถึงกบฏ 2481 เนี่ยคุณนันทเดชบอกว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการออกพระราชกำหนดกับนักโทษ2 กลุ่ม 2 ประเด็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มปฏิปักษ์ตามข้อเท็จจริงเกือบทั้งหมดเป็นปฏิปักษ์ของจอมพลป.มากกว่าและ 2 สภาพประเทศชาติขณะนั้นย่ำแย่มากจนกระทั่งทุกคนชี้ว่านี่คือจุดล้มเหลวสำคัญของการปฏิวัติ 2475 เลยต้องรีบออกพรกนิรโทษเพื่อจะรวมใจคนเข้ามาอะไรอย่างนั้นนะครับคุณนันทเดชก็บอกว่าเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ในฐานะการเขียนประวัติศาสตร์หรือบทความทางประวัติศาสตร์ควรจะลงรายละเอียดสำคัญอย่าไปย่นย่อหรืออนุมานเอาเองในช่วงสำคัญของเหตุการณ์เพราะณัฐพลระบุว่าเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยไม่ใช่นักเขียนธรรมดาก็ถูกจับโป๊ะอีกทีหนึ่งอีกประเด็นเรื่องหนึ่งคือถ้าพูดถึงเรื่องของวงการตำรวจพูดถึงเรื่องของตำรวจแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องของทหารคือมีประโยคนึงเนี่ยนะคะในช่วงที่คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ไปพูดที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแล้วน่าสนใจมากที่พี่ต้นหยิบยกมานั่นคือความกตัญญูหรือว่าวันกตัญญูคือผมไปเจอหน้าเนี้ยผมไปเจอที่ Facebook ของสืบสารเจตนารมณ์ของอาจารย์สมเกียรติโอสถสภาซึ่งลูกชายอาจารย์สมเกียรติเป็นคนดูแล Facebook อันนี้อยู่บอกว่าเฮ้ยคุณสุทินเนี่ยให้ความเห็นแบบนี้ออกมาเนี่ยเหมือนกับเป็นร่างทองสมัยนี้วัยรุ่นเขาจะเรียกว่าเวลาทำอะไรดีๆจะเป็นร่างทองอย่างนั้นใช่ไหมแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาว่าไงอกแตกตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือคุณสุทินเนี่ยไปพูดนะครับเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาใช่ไหมน้องม้วยที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรโดยที่คุณสุทินไปให้นโยบายเกี่ยวกับโครงการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการปี 67 ภาพรวมก่อนคุณสุทินบอกว่าปีเนี้ยเรามีความต้องการยอดทหารเนี่ยประมาณ 89,000 นายมียอดสมัครออนไลน์มา 30,000 กว่าคนตรวจสอบคุณสมบัติแล้วผ่าน 14,000 ยังขาดอีกเยอะก็ระหว่างนี้จนถึงวันครบตรวจเลือกเนี่ยจะรณรงค์ประชาสัมพันธ์มากขึ้นขอให้พวกท่านก็คือศัสดีที่เขานั่งฟังประชุมกันเนี่ยให้ช่วยชักชวนเยาวชนมากที่สุดสื่อสารผ่านทั้งกลุ่มรายญาติพี่น้องพรรคพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายเพื่อไม่ให้สเปะสปะวิธีการก็คือเอาบัญชีมาในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละชุมชนเขาจะมีเลยนายวรเทพสุวัฒนพิมพ์ปีนี้อายุถึงขึ้นเป็นบัญชีทหารกองเกินท่านเอารายการเนี้ยส่งข้อมูลเข้าไปยังผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรโดยตรงหรือเดินไปเคาะประตูหน้าบ้านเลยไอ้หนุ่มไอ้วรเทพปีนี้เองจะมาสมัครเป็นทหารไหมสิทธิทหารเยอะแยะเลยนะมีรายได้เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงรวมประมาณ 10,000 บาทโอนหน่วยกิจโรงเรียนเดิมก็ได้เรียนหนังสือเป็น learning center อะไรประมาณอย่างนี้คุณสุทินแกพูดอย่างนี้
แล้วก็กำลังจะชักจูงว่าเฮ้ยปีต่อไปมันจะมีงบรักษาพยาบาลไปถึงคู่สมรสหรือบุตรด้วยนะ ค่ะ อะไรประมาณอย่างนี้ คือให้รู้เรื่องของสวัสดิการ เป็นทหารแล้วเป็นยังไงดียังไง ใช่จะได้ไปชักชวนให้เยาวชนไม่ใช่สิผู้อายุครบเกณฑ์ ค่ะ ได้มาเกณฑ์ทหารด้วยความสมัครใจ เป็นกำลังสำคัญในการปกป้องความมั่นคงของประเทศชาติ ทีนี้ไอ้วรรคทองเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดตอนที่คุณสุทินเนี่ยตอบคำถามของศัสดีจังหวัดต่างๆ ครับ อย่างเช่นศัสดีจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยถามถึงความเป็นไปได้ที่จะให้ทหารกองเกินเนี่ยรับการศึกษาสูงขึ้นไปถึงปริญญาเอกและมีสวัสดิการเรียนฟรีได้ไหม ค่ะ คุณสุทินเนี่ยบอกเลยบอกว่า ปัจจุบันนี้เหล่าทัพเนี่ยมีการศึกษาเปิดให้เรียนถึงม .6 สมัครนาย10ก็ได้ ต่อไปก็จะไปถึงปริญญาเอกแล้วคือคุณสุทินแกเป็นครู อ๋อ ผมจำได้ตอนแกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมใหม่ๆหนึ่งในนโยบายที่ผมตบมือเลยนะตบมือในใจดังๆเลย เรื่องเรียนหนังสือ ให้ทหารเรียนหนังสือนะครับ ทีนี้วรรคทองก็มาถึงศัสดีจากจังหวัดนครราชสีมาโคราช ก็บอกว่าการปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยเราจะปลูกฝังยังไงให้รักชาติเข้มข้นเหมือนในอดีต จะเอาอย่างไรกับคนรุ่นใหม่ดี นั่นแหละคุณสุทินเลยตอบบอกว่า ส่วนหนึ่งคิดตรงข้ามกับกองทัพมีพลังรวมถึงสถานการณ์สังคมก็ดันเอื้ออำนวยอีกการสื่อสารทะลุทะลวงไปไกลรวดเร็วก็น่าเป็นห่วงเรื่องอุดมคติในการรักชาติถือเป็นเรื่องใหญ่ จึงอยากปรับหลักสูตรการฝึกนี่ครับน้องมวยช่วยอ่านหน่อยดามหน้าจอ ต้องมีวันกตัญญูครอบคลุมถึงกตัญญูต่อพ่อแม่แผ่นดินสถาบัน สร้างค่านิยมใหม่ให้กับเด็กรุ่นใหม่ คือค่านิยมกตัญญูเพราะอีกฝ่ายหนึ่ง สอนให้ไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ ไม่ให้ไหว้พ่อแม่ ไม่กตัญญูต่อสถาบันของประเทศ นี่แหละ เขาก็เลยตัดวรรคนี้ขึ้นมาบอก โอ้โห ถ้าคุณสุทิน ซึ่งวันนี้สวมหัวโขนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ค่ะ ทำได้แบบนี้ นี่คือกำลังสำคัญของคนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ใช่ถือว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเขาสอนแบบนี้ เราก็ต้องสอนแบบนี้ เอาแล้วผมถามจริงๆนะ สิ่งที่ตัดมาหน้าจอเนี่ยมีอะไรที่ไม่ถูกต้องบ้างอะมีไหม ไม่มี ไม่มีคุณสุทินทำดีอันนี้คุณสุทินทำดีเลย ถ้าทำจริง ๆ เลยนะ ค่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ